ไม่ได้กินเลดี้ควีนนานมากวันนี้ก็เลยจะมาลองบริษัทหน้าใหม่ของเขาซะหน่อยเป็นเพราะว่าเดินผ่านมาเห็นป้ายนี้แหละไปสั่งกันเห็นแบบเมนูใหม่มีป้ายใหญ่ๆติดหน้าร้านก็เลยอยากลองแต่ว่าปกติก็กินบริษัทของเขาอยู่แล้วนี่ได้มาแล้วทุกคนหน้าตาน่ากินเลยอ่ะนานๆทีจะได้กินอะไรแบบนี้คือแบบอร่อยมากฟินอ่ะทุกคนคือแบบอร่อยแค่ไหนให้ดูได้จากหน้าคนกินบริษัททอฟฟี่เค้กเมนูนี้คืออร่อยเลยคือมันจะมีทอฟฟี่เค้กข้างบนให้เคี้ยวหนุบๆแล้วก็ข้างในมันจะมีแบบอะไรที่มันกรอบๆไม่รู้อ่ะแต่แบบอร่อยมากอ่ะทุกคนไปลองกินกันนะ